สวัสดีครับวันนี้ผมไปเจอสิ่งหนึ่งมา อันนี้ผมไปดูใน YouTube มานะผมเพิ่งไปเห็นว่าว่าเข็มขัดรุ่นเลเจนด์แม่งมันแฮกเสียงได้เว้ยมันแฮกเสียงได้เว้ยก็คือต้องกดตรงเนี้ยมันจะมีระบบตรงเนี้ยคือกดแล้วมันจะแปลงร่างใช่ไหมเนี่ยสมมติเสียบเพจไปเนี่ยสมมติเสียบเพจอันนี้ไปใช่ไหมมันก็จะอย่างนี้ประมาณนี้และอันนี้คือดึงการ์ดถูกไหมตรงนี้นี่มันจะเป็นแง่งหนึ่งทีนี้ผมปิดนะผมก็จะกดอันนี้ปิดสวิตช์ไปก่อนนะที่จริงไม่ต้องใช้เพจก็ได้นะใช้มือเราก็ได้เนี่ยแล้วเราก็กดตรงนี้ค้างไว้เวลาเรากดสวิตช์ออนปุ๊บเราปล่อยอันนี้โอเคนะไม่ได้ต้องอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะได้ไฟล์ละก็กดตรงนี้สีแดงเนี่ยไอ้ตรงแง่งเนี้ยถ้าเสียบเพจงี้ได้ไหมเสียบปุ๊บกดไม่ได้ดึงออกนี่เว้ยผมเพิ่งรู้มาเว้ยโอ้โหแบบเนี่ยกดแล้วก็ถ้าจะใช้ท่าไม้ตายก็เนี่ยไม่ได้เอาใหม่มันต้องมีเอาฟังไปก่อนนะไม่ได้ฮะลองเดี๋ยวก่อนรำคาญหูไปนิดนึงเนาะไม่ได้ฮะได้ละได้ยินปะก็ไม่มีอะไรหรอกมาแค่นี้แหละนะบ๊ายบาย